แกต้องสร้างปัญหาตลอดเลยฮะแกประชดฉันเหรอแล้วแต่แม่เลยยังไงอ่ะผมก็เป็นตัวปัญหาอยู่แล้วนี่ฉันจะส่งแกไปอยู่กับน้าแกที่ใต้สัก3 เดือนนะดาวินก็เรียนจบแล้ว อีกไม่เกิน3 เดือน เราว่าเราจะจัดพิธีมอบตำแหน่งรัชทายาทให้กับดาวินอย่างเป็นทางการแต่ลูกคิดว่าลูกยังอยากเรียนรู้อะไรให้มากกว่านี้ การจะปกครองอารันธาไม่ใช่เรื่องง่าย คุณเก็บความลับได้ไหมวิกเตอร์เราโตมาด้วยกันนะดาวิน ไว้ใจผมได้ เราจะหนีไปเที่ยวเมืองไทยสำหรับเรื่องย่อนะครับก็จะเริ่มจากลาวาครับผมก็ลาวาเนี่ยถูกคุณแม่ครับส่งมาดัดนิสัยที่เกาะให้มาอยู่กับน้าเพ้งใช่ครับแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยเจ้าชายดาวินนะครับก็มาเที่ยวที่ไทยพอดีเพราะว่าอยากใช้อิสระเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าเขารู้เนี่ยว่าเขาจะต้องเข้ารับตำแหน่งก็หนีมาเที่ยวที่ไทยแล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขามานอนเกยตื้นอยู่เราไปเจอเขานอนอยู่ก็ในความรู้สึกของตัวละครก็รู้สึกตกใจอยู่ครับเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนอยู่ดีมีคนมันเหมือนแบบนอนเกยตื้นอ่ะแล้วก็แบบไม่ขยับอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยความที่ลึกๆแล้วอ่ะเราก็เป็นคนดีก็ช่วยครับพาไปส่งโรงพยาบาลหลังจากที่ชายดาวินฟื้นขึ้นมานะครับปรากฏว่าเขาดันจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครคือความทรงจำบางส่วนเขาเนี่ยหายไปครับแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากลาวาแล้วก็น้าเพ็งครับให้ไปอยู่ที่รีสอร์ทของน้าเพ็งโดยน้าเพ็งเนี่ยก็มอบหมายให้ลาวาเป็นคนดูแลเรื่องความสนุกทุกอย่างมันจะเริ่มต้นจากจุดนี้แหละเกิดเป็นเรื่องที่มันเคยเป็นเคมีใหม่ๆแล้วก็เป็นเรื่องที่มันไม่คาดคิดเกิดขึ้นใช่ครับ Welcome to ชีวิตเด็กเกาะเพื่อนถึงมึงจะเป็นหลานกูแต่มึงก็ต้องทำงานรับบทเป็นลาวาครับคือตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เกเรแล้วกันแล้วเราก็เที่ยวแล้วก็อะไรเงี้ยครับผมแล้วจนมาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหากับที่บ้านเรามีปัญหากับแม่ก็เลยทำตัวไม่ดีทำตัวเกเรแล้วก็สุดท้ายก็โดนแม่ส่งไปอยู่เกาะไปดัดนิสัยกับนาเพ็งครับคาแรคเตอร์ลาวาคือภายนอกเนี่ยจะดูแบดๆหน่อยแบบว่าเกเรแต่ว่าจริงๆแล้วข้างในเนี่ยจิตใต้สำนึกก็เป็นคนดีมากๆคนหนึ่งมึงไม่สงสารมันหน่อยเหรอคนจำอะไรไม่ได้ไม่มีที่ไปมึงมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลกบ้างเราว่าเป็นหลานที่เหมือนเรามีลูกอะครับขี้เกียจไม่ยอมตื่นซึ่งจริงๆเราก็จะเป็นแบบแนวแบบตื่นเช้าต้องไปหาปลานะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีซีนแบบเล่นกับลาวาเยอะแบบว่าต้องไปปลุกมันคือเราก็รักลาวาแหละเพราะว่าด้วยความที่เป็นน้องของแม่เนาะแต่ว่าเรารู้เลยแหละว่าไอเด็กเนี่ยมันกวนแน่นอนเราก็จะแบบมีวิธีการจัดการหลานในอีกเวนึงของเราอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนดื้อมากกระด้างใช่กระด้างใช้คำนี้ได้เลยแข็งกระด้างมากๆแล้วก็แบบเวลาที่ลาวาทำอะไรมันก็จะดูขัดหูขัดตาเราไปหมดแล้วไม่ว่าเราจะให้เขาทำอะไรเขาไม่เคยทำให้เราเลยหรือว่าเขาทำให้เขาก็ต้องต่อว่าเราก่อนเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบคนแบบนี้ลาวานะคะก็จะเป็นคนห้าวๆเหมือนจะไม่เอาไหนแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่มีความใจดีเยอะมากๆปากจะไม่ค่อยตรงกับใจเท่าไหร่บอกว่าเฮ้ยไม่อะไม่รู้สึกไม่ชอบหรือแบบไม่ทำแต่จริงๆแล้วเขาอยากทำค่ะจริงๆแล้วเราอะกระแตจะเป็นคนที่เห็นมุมนี้ของลาวาเยอะมากๆเลยทำให้เรารู้สึกผูกพันกับลาวาเร็วเราก็อยากจะคอยช่วยเหลือลาวาอยู่เสมอเรารู้ว่าจริงๆแล้วลาวาเนี่ยเหมือนแบบข้างนอกทำเป็นเท่แต่ข้างในเราแบบตัวแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรางวัลก็วินนี่เอาจริงๆผมไม่รู้จะตอบนิสัยยังไงคือผมดูแล้วผมแบบโอ้ยยังกับถอดร่างถอดโคนวินนี่ออกมาเป็นคนนิสัยคล้ายวินนี่ก็คือเป็นคนแบบลุยๆเป็นคนห้าวๆหน่อยครับนะลาวาคือเรื่องนี้สำหรับผมว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ยากมากเพราะว่าบทมันมีความใกล้ตัวผมก็เลยสามารถเอามาผสมผสานกันได้ง่ายอยู่ก็อาจจะเหมือนตรงที่ภายนอกเนี่ยอาจจะดูห้าวๆแต่ว่าจริงๆข้างในก็เป็นคนเซนซิทีฟพอสมควรอะไรเงี้ยครับเกาะเราไม่ควรที่จะมีผู้ใหญ่บ้านเป็นต้นดักดานครับผมก็สำหรับวินนี่ก็โหเห็นเขาฟิตหุ่นนะมีไปต่อยมวยครับแล้วก็แบบทำกันบ้านกับคาแรคเตอร์ก็ดีใจครับผมแบบดีใจมากๆที่แบบว่าเพื่อนเต็มที่กับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆผมก็อยากลีนลงไงประเด็นคืออยากลีนลงเพื่อที่จะให้หุ่นมันลีนหน่อยก็เลยไปออกกำลังกายคาร์ดิโอไปต่อยมวยอาจจะต้องฝึกพูดให้ปากตรงกับใจครับเฮ้ยคนไข้พอจำได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะพอจำได้ไหมว่ามากับใครหรือมาจากที่ไหนเฮ้ยพอจำชื่อตัวเองได้ไหมครับเราไม่รู้
เรื่องนี้นะครับผมก็รับบทเป็นเวฟนะครับหรือว่าเจ้าชายดาวินครับเจ้าชายดาวินเนี่ยเป็นคนจิตใจดีครับผมเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่พร้อมจะช่วยเหลือทุกคนเสมอครับผมปกติแล้วเจ้าชายดาวินจะเป็นคนที่น่ารักสดใสแล้วกันแบบมี energy ดีๆมี energy บวกอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยก็จะรู้สึกไปด้วยว่าแบบเขาเป็นคนแบบนี้นะต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเจ้าชายดาวินเนี่ยจะต้องเข้ารับตำแหน่งรัชทายาทอย่างเป็นทางการแล้วใช่แล้วก็มันเหลือเวลาอีกไม่มากเขาก็เลยแอบหนีมาเที่ยวประเทศไทยใช่ครับแล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมดครับเมืองที่เจ้าชายดาวินอยู่นะครับก็เป็นประเทศสมมุติที่พี่โจคิดขึ้นมาชื่อประเทศว่าอารันทาครับแต่ว่าอารันทาเนี่ยก็อยู่ในเอเชียนะผมแล้วก็เราอยากมาเที่ยวประเทศไทยเพราะว่าก็ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ทะเลสวยครับผมแล้วก็ดาวินเนี่ยก็อยากไปเที่ยวทะเลสวยๆหลังจากเจ้าชายดาวินนะครับฟื้นขึ้นมาก็จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วก็ลาวาก็ตั้งชื่อให้ดาวินใหม่เป็นเวฟถึงความทรงจำเขาจะหายไปครับแต่ว่าไม่ได้หายไปทั้งหมดพวกนิสัยเก่าอะไรอย่างนี้เขาก็ยังอยู่มันจะมีแต่นิสัยเก่าที่เขาเป็นเจ้าชายมาทั้งชีวิตของเขาอ่ะมีคนคอยทำให้มีคนแบบคอยดูแลตลอดครับก็จะแบบมีความเอาแต่ใจติดมามันก็เลยทำให้ลาวายิ่งไม่ชอบเวฟ คุณจะไปไหนกลับกรุงเทพไม่ได้เราขอสั่งให้คุณอยู่ที่นี่ มึงเป็นใครพ่อแม่กูอ่ะหรือมึงเป็นเมียกูเวฟเนี่ยมันแปลว่าคลื่นถูกไหมก็เขามากับคลื่นก็เลยตั้งชื่อว่าเวฟพอรู้จักแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆเขาเป็นคนอ่อนโยนนะเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนรักเด็กเป็นคนที่จิตใจดีตอนที่ความทรงจำไม่มีเลยใช่ไหมตอนมาอยู่กับพวกเราก็เหมือนเด็กเพิ่งเกิดใหม่อยู่ในร่างของคนที่โตดีกว่าเขาก็จะแบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบอย่างเห็นแกงส้มอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รู้จักว่าโอ้อันนี้คือแกงอะไรหรือว่ามาเห็นคั่วกิ้งใต้ครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันคืออะไรทำไมมันอร่อยจังอะไรอย่างเงี้ยครับเวฟเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่นุ่มนิ่มต่อให้ความจำเสื่อมเนี่ยเขาก็จะมีรากฐานที่เจ้าชายก็คือเจ้าชายการวางตัวการพูดความคิดความอ่านเนี่ยก็จะมีความแบบถูกสอนมาดีประมาณนี้ครับนะถ้าผมดูแลมันเนี่ยนะไม่ใช่ญาติไม่ใช่คนรู้จักแล้วถ้าไม่มีคนมาตามหามันน่ะเราไม่ได้ต้องดูแลมันไปตลอดเหรอก็ขอนอนบนเตียงไม่ได้เหรอไม่ได้นอน2 คนมันอึดอัดความท้าทายแล้วก็ความยากของบทเจ้าชายดาวินน่าทุกอย่างเลยแหละเพราะว่าด้วยความที่แบบเขาเป็นเจ้าชายอ่ะเราก็เนาะ เราก็ไม่เคยเป็นเจ้าชายมาก่อนผมก็มีไปทำกันบ้านไปดูซีรีส์ครับผมไปดูภาพยนตร์มาใช่แล้วก็ใช้เซนส์บางอย่างที่แบบอย่างเรารู้ว่าคนเป็นเจ้าชายเขาต้องบุคลิกภาพดีหลังตรงอะไรอย่างนี้ครับคำพูดคำจารอเรือชัดอะไรอย่างนี้แบบเป็นคนที่จะต้องแบบมีความเป๊ะนิดนึงผมว่ายากในเรื่องของการใช้เสียงด้วยเวลาเดินเหมือนมันพยายามจะยืดอกอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาก็จริงๆก็คล้ายนะสตังค์จริงๆคาแรคเตอร์ก็ค่อนข้างคล้ายมีความเป็นเจ้าชายได้อยู่แต่วังไหนอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีเรื่องเรียนเปียโนครับที่เกิดมายังไม่เคยเล่นมาก่อนมันยากนะมันยากแต่ว่ารู้แหละตัวเองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งมากครับแต่แค่รู้สึกว่าเราสามารถทำในส่วนที่เราได้รับมอบหมายได้ดีที่สุดแล้วผมว่าเขาทำได้ดีนะผมว่าเขาทำได้ดีผมรู้สึกว่าด้วยคาแรคเตอร์ของเขามันจะมีความเนียบระดับหนึ่งซึ่งก็เหมาะสมกับบทเจ้าชายแล้วก็มันจะมีความแบบว่าดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเหมาะกับเขาดีกูจะรีบทำให้มึงจำได้ไวๆว่ามึงเป็นใครกูจะได้หมดภาระสักทีถ้าลาวาอยู่กับเวฟนะผมว่ามันคือความต่างนะแต่ละตัวละครจะมีวิธีพูดวิธีตัดสินใจที่แตกต่างกันใช่แล้วก็ไม่ยอมกันไปไม่ยอมกันมาผมรู้สึกว่าตอนนี้มันสนุกมากครับเหมือนว่าทุกครั้งที่เข้าฉากเข้าซีนด้วยกันอ่ะมันจะมีเคมีอะไรแบบนี้มาอยู่เรื่อยๆแล้วมันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละสถานการณ์ได้เจอเคมีใหม่ๆเหมือนเราได้เรียนรู้จากคนเพิ่มขึ้นด้วยใช่ครับในแต่ละคาแรคเตอร์ครับเหมือนนักเลงหลังห้องมาเจอกับเด็กเรียนนะเห็นภาพเด็กหลังห้องมาเจอกับเด็กเรียนเป็นแบบความรักแบบนั้นมากกว่าคนนึงมีมารยาทที่ดีพูดครับเป็นคนจิตใจดีอีกคนนึงเป็นนักเลงเท่ๆดีกว่าประมาณนั้นก็เป็นเคมีที่จริงผมว่าน่าสนใจมากๆนะจริงน่าสนใจมากมันก็เล่ซ้ายแล้วก็ขวาซ้ายขวาโอเคเราเคยร่วมงานกันมาหลายเรื่องแล้วเราก็รู้สึกว่าคุยกันรู้เรื่องหมายถึงว่ามันเข้าใจกันมากขึ้นแต่มันก็จะมีความยากตรงที่
ตรงที่ความกดดันมันก็จะมีอยู่หมายถึงว่าเราอยากทำมันออกมาให้ดี ในภาคของการทำงานนะครับผมรู้สึกว่าเราเข้าขากันเยอะขึ้นมากๆครับอาจจะเป็น best version ของพวกเราเลยนะ ใช่ใช่ ใช่แล้วเรารู้สึกว่าเราทำงานเรื่องนี้แล้วเราแบบมีความสุขมากๆครับแบบว่า ทุ่มเทสุดๆ ใช่เราทุ่มเทมากๆแล้วก็เรา all in กับเรื่องนี้จริง ๆ ใช่ครับ จังหวะเฉยๆมาก มันเป็นจังหวะเว้ยคือจังหวะเอาลงจากรถมันยากเว้ยแต่ว่าคือถามว่าอุ้มเหินได้ไหมมันก็อุ้มได้แต่คือจังหวะเอาลงจากรถไม่รู้จะเอาลงไง ก็เขาก็น่ารักค่ะเขาก็ดูแลกันส่วนมากก็จะเป็นสตางค์คอยดูแลวินนี่อะไรอย่างเงี้ยตลกดีเคมีมันน่ารักค่ะแล้วก็โดยรวมมีรู้สึกว่าลาวากับเวฟเป็นคู่ที่น่ารักมากๆแบบเป็นเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่ต้องแบบแอบจิกหมดแอบฟินแล้วทุกคนต้องหลงรักไอ้วินนี่แน่นอนอ่ะพี่คือบทถูกเขียนมาเพื่อเขาอ่ะคือเขาพอเขาลงไปในคาแรคเตอร์เนี่ยมันแบบมีเสน่ห์ กำลังจะถ่ายชิ้นอะไรครับ มันหนักครับ มันถ่ายครับ รักกันไหมตอนนี้ นะครับรักครับ รักกันแล้วใช่ไหม รักหนักด้วยครับตอนนี้รักหนักๆเลยครับตอนนี้ โอ้โห สบายมากครับ โอ้โห